ออกหมายกันนะครับวันนี้กับพี่อันรุ่นน้ำโมงโอ้มาเบิ้งหมายนี้นะครับแต่เราพอโตฮะจะขึ้นไปต้นไม้นะครับน้ำเบาแล้วครับแต่ก็เป็นตะก้อยครับหมายแรกของเราแต่พี่ยังคือกระทับปลาไงครับติดต่อกับมันจักแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับติ่มเดียวหิวเขาอัดมาได้เลยไปซัดโอ้ตัวน้อยว้าว ของเซียนทุ่งไซตามะฮะเอาเด็กปลานะนี่อยู่คุณนี่ของพี่อันรุ่นน้ำโมงนะครับหมายรับครับบอกนำเอาเป็นจังใดกันแน่เซียนดึงจนคอเสียทุบหน่อยได้บ่เนาะหมายดีขนาดครับเพิ่งครับวันแล้ว